ก่กันนะคะวันนี้เราก็จะได้ข้าวมันไก่ชามพิเศษทำเองอร่อยเองนะคะแล้วก็น้ำจิ้มรสแซ่บตามที่เราชอบไปเลยค่ะอันดับแรกเราก็จะมาชิมน้ำซุปก่อนนะคะน้ำซุปร้อนๆชื่นใจเราก็จะเอาน้ำจิ้มราดนะคะความอร่อยของข้าวมันไก่อยู่ที่น้ำจิ้มนี่แหละค่ะชอบอะไรเราก็ใส่ไปเยอะๆเนาะใครที่ไม่ชอบกระเทียมก็ลดกระเทียมได้นะคะชอบมากชอบกินผักค่ะผักชีอร่อยมากค่ะพริกขี้หนูนะคะถ้าใครชอบเผ็ดก็กินพริกโดดเลยค่ะแซ่บเวอร์จะแตงกวานะคะเช็ดเท้าต้นหอมค่ะหอมกระเทียมหอมถึงนะคะน้ำซุปก็นุ่มไก่ก็เปื่อยดีค่ะทำเองอร่อยเองเนาะถ้าไม่อร่อยก็ต้องกินนะคะอร่อยค่ะบางคนชอบกินกระเทียมสดเนาะแล้วกินกระเทียมสดได้
น้ำจิ้มเราใส่เต้าเจี้ยวเยอะมากเราชอบกินก็แล้วแต่คนชอบเนาะชอบด้วยเลือดไก่ก็นุ่มมากเลยอร่อยทุกอย่างเลยเดี๋ยวกินเสร็จต้องไปปั่นจักรยานรอบหมู่บ้านนะคะแล้วก็วิ่งขึ้นเขาค่ะจะได้ลดไขมันที่กินไปนะคะมีความสุขเนาะแต่มีความสุขในการกินก็ต้องเอาออกด้วยนะคะออกกำลังกายค่ะวันนี้ก็ไปซื้อเบาะรถจักรยานมาตัวเป็นเจลอะค่ะเพราะว่าจักรยานเสือภูเขาเบาะเขาแข็งเนาะก็จะเก็บก้นเราก็เลยไปซื้อเจลเบาะแบบเจลมาจะได้นุ่มๆชอบกินต้นหอมขิงกระเทียมค่ะอร่อยเดี๋ยวขึ้นเมนูแบบเมื่อกี้ก็ไปจ่ายตลาดมาเดี๋ยวนี้เขาเริ่มคลายกฎหมายเรื่องล็อกดาวน์แล้วแต่ก็ยังมีการสแกนวัดไข้นะคะก่อนเข้าในตลาดแล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์แล้วก็สวมมาสก์ทุกครั้งนะคะก็ไว้ระยะห่างทางสังคมร้านไหนที่คนมุงเยอะๆเราก็อย่าลงมือนะคะก็ต้องระวังตัวกันต่อไปเนาะแต่เคสคนติดก็น้อยลงแล้วนะคะมี1 เคสมาจากต่างประเทศนะก็หมอไทยเก่งค่ะเดี๋ยวก็รักษาหายเนาะวันนี้เราก็จะลากันไปก่อนนะคะขอบคุณที่ติดตามนะคะก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งและติดตามคลิปหน้าด้วยนะคะแล้วมาเจอกันอีกครั้งนะคะบ๊ายบายค่ะ